ล่อยภาพโรม IMAX 8 EVMPV สุดหรูวิ่งได้550กิโลเมตรต่อการชาร์จวันที่31มีนาคม2022โรมได้ปล่อยภาพอย่างเป็นทางการของโรม IMAX 8เวอร์ชันไฟฟ้าล้วนพร้อมระยะทางวิ่ง550กิโลเมตรต่อการชาร์จไม่เปิดเผยข้อมูลมาตรฐานการทดสอบโรมเป็นแบรนด์ยานยนต์ที่สร้างขึ้นโดยเซกมอเตอร์ประเทศจีนในปี2549 Seik Motorแบรนด์ในเครือมากมายและมีการร่วมทุนกับยักษ์ใหญ่จากตะวันตกอย่างกลุ่มโฟสวาเกนจากเยอรมนีและเจเนอรัลมอเตอร์จากอเมริกาโรลและ MG กลุ่ม SVM ดูแล Volkswagen และ Skoda กลุ่ม SGM ดูแล Cadillac Buick และ Chevrolet กลุ่ม SGMW ดูแล Boeing และ Bajan กลุ่ม SMC ดูแล Maxus และ LDV กลุ่ม NAC ดูแล Yuji และ Aiko กลุ่มเซี่ยงไฮ้ซันวีดูแลซันวีและกลุ่มสุดท้ายเซกคือไอโคฮองเยนดูแลเอ็ดแยนเซกมอเตอร์เซี่ยงไฮ้ออโตโมทีฟอินดัสทรีคอร์ปอเรชั่นคือบริษัทที่มีรัฐบาลเป็นเจ้าของสร้างและผลิตรถยนต์มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน Fortune Global 500ปรากฏว่าเซกมอเตอร์อยู่ในอันดับที่36ของโลกโรลอิมแม็กซ์8 EV MPV สุดหรูที่ได้รับการปรับปรุงรูปร่างกระจังหน้าช่องรับอากาศแตกต่างจากรุ่นสันดาปแนวกระจังหน้าเพชรสีดำจำนวน66ชิ้นบ่งบอกถึงความเป็นมงคลของวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมไฟหน้าแบบ LED Matrix พร้อมช่องอากาศขนาดใหญ่ด้านล่างราวหลังคาสีดำการเคลื่อนไหว A Pillar D Pillar และรูปถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวและ B Pillar สีดำสำหรับเสา C Pillar นั้นจะสร้างเอฟเฟคภาพของหลังคาภายในห้องโดยสารยังไม่มีภาพเผยแพร่ออกมาแต่น่าจะคล้ายๆเวอร์ชันสันดาปติดตั้งอุปกรณ์พื้นฐานเช่นหน้าจอสัมผัสส่วนกลางแบบลอยขนาด 12.3 นิ้วและจอ LCD 12.3 นิ้ว Roam IMAX 8 EV ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง241แรงม้าความเร็วสูงสุด180กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถวิ่งได้550กิโลเมตรต่อการชาร์จรองรับการชาร์จเร็ว 30-80% ภายใน30นาทีติดตั้งระบบบังคับเลี้ยวขั้นสูง VDFS ระบบ Venus Intelligent ทั้งระบบมีถุงลมนิรภัย6ตำแหน่งเรดาร์ตรวจจับคลื่นขนาด3มิลลิเมตรกล้อง6ตัวและเรดาร์อันตราโซนิก12ตัวโซลูชันเรดาร์บวกกล้องฟิวชั่นจับคู่กับระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ AI Pilot ก็จบไปแล้วสำหรับ Roam IMAX 8 EV MPV เป็นรถไฟฟ้าที่น่าใช้อีก1คันถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง You Call Watch ด้วยนะคะสนใจฝึกอบรมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์น้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกกราฟีน 10H โทร0879553905หรือ Line ID @YouCarWatch สนับสนุนโดย You Car Watch Caramel Sale H และ Soul Training Car Detailing